There's nothing more important to your life and my life than to be in right standing with God. อย่างนี้ไงพี่ก็เลยออกว่ายิ่งเจ้าเดียวกันวิชาแต่เจ้าแต่อดาเลยอายุอชอบเตะดาวิชีขมายิ่งเจ้าเลยแต่คุยตาน่าจะได้ If you know the book of Romans, you know that chapter 3 tells us that we have all sinned and fallen short of the glory of God. รู้มาเลยกันนะวิเตนี่เช่คนลงมานี่วิเตียนจ้านี่คือช่วยขับเว้ยวิบัติเตวิดามาต่อวิชาเวอมีผู้ต่างรามามิตาแต่ผู้ตาเว The book of Romans tells us there is no one that understands or seek after God. วิชาจบคนชอบตีกันวิชาเวอลนามาลาวิชาแต่จ้าวิชอบตีกันมาจบแต่ผู้ตาเว The book of Romans chapter 3 tells us there is no one that is righteous. วิชาเวสุรุเทวิจวิชอบตีกันมาจบ And there's no one that is good, not even one. ตีกันแต่วิชอบมาจบ So in the previous chapter, in chapter 9, it tells us that God has mercy on whom He will have mercy. นะข้ากันนะกันนะพ่อมาคนกาวิทยาจ้าวิชาเลยโยหักกาวิชอที่ปัตตาโยหักกาวิวแต่กูตา Chapter 9 tells us that God is sovereign in salvation. กันนะพ่อมาคนหัวใจกูตาวิชาเลยไทยคนวิทับปีลาเวกับป้าอุจจาริเสพาเปริว That God chooses whom He will save. อาชุตาวิชาก็ไทยคนเปลี่ยนไทยคนวิทับก็ตัวโบวิชาอาชุตาลุยอยู่ตาเบลแต่ปาลาวิ And if you read the book of Romans in chapter 9 as well, we would think there's nothing I can do to be saved. กันนะพ่อมาคนหัวใจกูตาวิคนเลยช่วยตีกันอาชุยกขยกไทยคนวิตูกันไทยคนก็ตีวิทับตีมากันแต่กูตาวิ And in one sense that is true. God must have mercy on you to be saved. ไทยคนวิทับกันวิชอบตีกันคนรู้วิชาวิหักกาวิที่อยู่กับโบชิวที่เจอโจวิชอบไทยคนวิทับกันไปวิแต่กูวิ But what we see in this chapter, in chapter 10, is that even though God is sovereign, we also have a responsibility. We have a responsibility. We must respond to God. Yes, ผู้เขาก็ตาวิธีผู้จิตติต่อทางนี้เนี่ยจ้างานแทนคนวิทับกันตัวโบวิชาที่จุดเลี้ยวคนลูกกาป้าอุจจาริเสพาไปวิท่องานคือพ่อลูกอาทิตย์วิเขาเอาวิธีป่าโจชีแต่มาลาเจวิ You see, the Bible tells us clearly in Romans chapter 9 that there's a way not to be saved. นั่นแหละเรื่องพ่อมาคนลูกอาตมาแต่พอโตช่วยแทนคนวิทับมากับวิลีแต่ก็วิโอโลกามาลาตาวิ I want to take us through the chapter verse by verse. In verse 1 it says, Brothers, my heart's desire and prayer to God for them is that they may be saved. Chapter 9. Chapter 10 verse 1. ก็ได้ติชีก็ได้ที่มาคนลูกผมยังที่เผาที่ใส่ละชอคือแต่คนวิทับกันอยู่งานนี้มาโจจ้าเลยโจก็กูชาตักงากูหลอกเชวิวแต่กูตา Paul is speaking to the Israelites.